นี่ครับสวัสดีครับพอดีลูกค้ามารับเครื่องแล้วผมกำลังสาธิตเรื่องไอ้ปั๊มเย็นนะครับการหมุนปุ่มครับการหมุนปุ่มตัวนี้ครับถ้าเราไม่หมุนเนี่ยมันก็จะไม่ติดเพราะบางคนเอาไปก็ไปเปิดเสียบปลั๊กก็ไม่ได้หมุนมันก็ไม่ติดถ้าเราหมุนปุ๊บมันก็จะติดเป็นทัมเมอร์ครับเป็นเครื่องทำไอศกรีมนะครับให้มันวอร์มแป๊บเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่